วัสดียามเช้าครับภารกิจของผมวันนี้นะครับก็คือการไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูชีฟ้าครับตอนนี้ผมก็มาถึงภูชีฟ้าแล้วนะช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเขาห้ามมารถขึ้นนะครับเพราะว่ามันอันตรายนักท่องเที่ยวเยอะเราก็จะต้องขึ้นรถ2 แถวหรือรถกระบะคนละ30 บาทนะครับ3 ที่กันละกว่าจะขึ้นมาได้ก็สว่างแล้วครับไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ขึ้นไหมคงไม่น่าจะทันแล้วระยะทาง760 เมตรนะต้องทำเวลาหน่อยนะครับอากาศก็ประมาณ10 องศานะ10 กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่น่าจะถึง20นะครับผมใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนาๆเลยตัวบางตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหนาตัวหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้รีบเดินขึ้นไปก่อนนะครับหนาวครับหนาวไปต่อเรื่อยๆครับโอ้โหมีรถขึ้นมาบนนี้ด้วยนะครับทุกทีเขาไม่ให้ขึ้นนะเนี่ยอ๋อเป็นรถของอุทยานนะอ๋อเขามีงานบนนี้นะครับมีเวทีด้วยนะกดเครื่องเสียงขึ้นมามีจัดงานนะครับเป็นพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างตอนนี้เคยเห็นชีฟ้าแล้วนะยอดแหลมเปียวเลยอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีครับมีทะเลหมอกด้วยนะวันนี้โอ้ไปดูทางโน้นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้วนะครับสว่างสดใสเลยนะสวยงามครับข้างบนนู้นนะฮะเห็นไหมแหลมๆคนเต็มเลยนะฮะเห็นไหมครับสูงปี๊ดเลยนะแต่ปีนี้ผมคงไม่ขึ้นไปนะครับว่าเดี๋ยวต้องทำเวลารีบเดินทางต่อไปสำเรียงทองคำนะครับเข้าแม่สายอีกเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวเที่ยงที่แม่สายนะที่จันทร์กระพันโอ้โหสวยงามสุดยอดเมืองสวรรค์ชัดๆเลยนะเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูวิวสวยๆอีกรอบหนึ่งนะครับคุณสาเซลฟี่สวยงามจริงๆนะครับพอพระอาทิตย์ขึ้นสว่างจ้าแบบนี้ก็สวยอีกแบบนะโอ้โหสุดยอดครับแสงกบทะเลหมอกไปนิดนึงนะถ่ายจากมุมนี้นะครับหลบอยู่หลังยอดหญ้านะสวยงามดีเนี่ยครับมุมนี้สวยจริงๆ
ดูความชันครับทางก็เป็นหินขรุขระเดี๋ยวเราต้องลงไปขึ้นรถโดยสารด้านล่างนะ เพื่อยังไปยังจุดจอดรถนะครับ ทางทุรกันดารน่าดู ว่าเขาจะไม่ซื้อหมวกอ่ะขายว่าไอ้เลี้ยงไก่เราก็เหนื่อยไอ้เลี้ยงไก่เราด้วยเนี่ยสีแดงก็สั่งมาไปดิบเฮ้ยเขาเก็บไว้ ครับ บาท